ปีใหม่แล้วปี67ไม่หวนคืนมานะวันนี้หลวงพ่อให้จองเข้ามามากนะมากกว่าปกติสงเคราะห์คนที่อยากได้เหรียญแล้วก็ได้กันไม่หมดนะทำแจกหมดไม่ไหวการภาวนามันไม่ได้ยากถ้ารู้หลักแล้วก็ขยันทำหน่อยไม่รู้หลักนะทำผิดถูกส่วนมากคนที่ไม่เข้าใจหลักของการปฏิบัติหรือคิดถึงการปฏิบัติธรรมมันจะโน้มน้อมไปทางอัตตกิลมัฏฐานุโยคบังคับกายบังคับใจทำตัวเองให้ลำบากถ้ารู้หลักนะก็จะไม่สุดโต่งไปสองฝั่งคนในโลกที่เขาไม่ปฏิบัตินะเขาสุดโต่งออกไปแสวงหาอารมณ์ภายนอกแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกสนใจอยู่แค่นั้นเมื่อคืนเราก็เห็นได้ยินนั่นแหละชาวโลกบางทีมากระทบชาวธรรมะด้วยเมื่อคืนหลวงพ่อไปจำวัด5 ทุ่มกว่านะนอนแม้เที่ยงคืนชาวโลกเขาฉลองกันนะตูมเลยตื่นตั้งแต่ตอนนั้นนะคนแก่ตื่นแล้วตื่นเลยเลยได้สวดมนต์ข้ามปีชาวโลกมันก็หลงโลกที่ชาวโลกพวกเราอย่างนี้มนุษย์เนี่ยรู้จักเรียกเป็นโลกของกามครูบาอาจารย์ท่านเรียกกามโลกลอลิงนะกามโลกกามาวจรร่อนเร่ไปในกามวิแสวงหาความสุขในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเพลินไปแล้วพอแสวงหาความสุขโดยอาศัยอิงวัตถุภายนอกอิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่นมันก็เริ่มแย่งชิงกันอย่างพอใจผู้หญิงคนหนึ่งสวยคนก็แย่งชิงกันหรือยุคนี้พอใจผู้ชายหล่อก็แย่งชิงกันอยากร่ำรวยก็ต้องแย่งชิงกันเล่นอะไรต่ออะไรฟังไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้คริปโตอะไรก็ไม่รู้นะอยากได้ผลประโยชน์อยากรวยบางทีก็เอาเงินไปฝากเขาลงทุนกะว่าไม่ต้องทำมาหากินแล้วใช้เงินทำงานต้องการผลประโยชน์ต่างๆอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะมันเป็นภูมิจิตภูมิธรรมของคนที่ติดอยู่ในกามมันก็แสวงหาความสุขความสบายไปเรื่อยๆเรียกว่าหลงอยู่ในกามสุขาริการนิโยคสุดโต่งไปข้างตามใจกิเลสตามใจกามผลที่ได้ก็คือทะเลาะวิวาทประหัตประหารกันแย่งชิงกันตายไปส่วนมากก็จะไปทุกขติเพราะว่าจิตใจมันไม่มี
ความสุขความสงบแต่บางคนก็ดีนะอยู่กับโลกแล้วก็พยายามทำบุญทำทานทำความดีอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เรียกว่าใช้ความเป็นมนุษย์ให้มีคุณค่าก็ดีด้วยอนุโมทนาด้วยแต่อย่างคืนวันปีใหม่เราจะเห็นเลยว่ามันคือคืนหลงโลกหลงกันเฮฮาตะโกนแฮปปี้นิวเยียร์แฮปปี้มันไม่ได้อยู่ที่นิวเยียร์หรอกอยู่ที่ตัวเองจะแฮปปี้หรือไม่แฮปปี้อวยพรโน้นนี้คำอวยพรมันก็มีประโยชน์มันเป็นกำลังใจแต่มันไม่มีแก่นสารพรว่าความประเสริฐต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองสมเด็จพระสังฆราชท่านให้พรปีใหม่น่าฟังนะให้อวยพรนะพวกเรามีศรัทธาแต่ว่าประกอบด้วยปัญญานะอวยพรอย่างนี้ดีมากๆเลยอวยพรเป็นธรรมะไม่ได้อวยพรให้ทุกคนร่ำรวยนะทุกคนจะร่ำรวยได้ไงทรัพยากรมันมีจำกัดคนนี้รวยคนนี้ก็ขาดแย่งกันไปแย่งกันมาขอให้มีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีกรรมตัดรอนมันก็ไม่แข็งแรงหรอกบางคนมันแข็งแรงนะขับรถไปรถชนเอาก็ไม่แข็งแรงแล้วตายกันเยอะแยะนะปีใหม่สงกรานต์เดินทางกันมากเรือบินตกเรือบินใช้งานเยอะไปเนี่ยหลงโลกนะถ้าเราจะภาวนานะอย่าหลงโลกโลกนะมันเหมือนน้ำถ้าเราเปียกน้ำนะอย่างเหมือนมีท่อนไม้สักท่อนหนึ่งนะเป็นท่อนไม้เปียกน้ำเอามาจุดไฟไม่ติดหรอกจุดยากถ้าเราเป็นนักปฏิบัติแต่ทำตัวเป็นท่อนไม้แช่น้ำก็ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เหนื่อยเปล่าบางคนก็เป็นท่อนไม้สดๆนะอยู่ในน้ำด้วยท่อนไม้สดๆก็เหมือนคนทั่วๆไปนะจิตมันไม่คุ้นชินกับธรรมะเลยมันจะคุ้นชินแต่หลงโลกแล้วก็ยังปล่อยตัวปล่อยใจให้หลงโลกเข้าไปอีกมันก็หลงโลกมากขึ้นนะบางคนเห็นว่าชีวิตนี้ไม่แน่นอนก็พยายามจะมาปฏิบัติธรรมทีแรกใจมันก็ยังชุ่มด้วยกิเลสอยู่แต่ว่าปลีกตัวออกจากสิ่งแวดล้อมที่ยั่วกิเลสอย่างเคยรวมแก๊งรวมกวนไปท่องเที่ยวกินเหล้าเมายาเฮฮาปาร์ตี้อะไรกันเนี่ยก็ไม่เอาปลีกตัวออกมาก็รู้สึกตัวเองนะว่าเราพิจารณาตัวเองเราก็ยังเหมือนต้นไม้สดๆอยู่นะถ้าเรายังแช่น้ำอีกโอกาสที่จะเอาต้นไม้นี้มาจุดไฟให้เกิดประโยชน์ได้ก็ไม่มีก็พยายามปลีกตัวเป็นไม้สดอยู่บนบกแล้วไม่ยอมไปแช่น้ำพวกนี้ก็ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนี่บางคนก็เห็นนะตราบใดที่จิตเรายังชุ่มด้วยกามนะเรายังหาความสุขความสงบที่แท้จริงไม่ได้ก็มาลงมือภาวนานะทำสมาธิทำวิปัสสนาไปฝึกไปช่วงหนึ่งนะใจมันจะเริ่มแห้งมันจะรู้สึกแห้งๆนะบางทีออกมากระทบทางผิวกายนะถ้าดูเป็นนะมองปั๊บรู้เลยคนนี้มันแห้งแล้วคนนี้ยังเปียกอยู่พวกเปียกนั่นคือใจมันเปียกด้วยกามยังติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่ยังติดโลกอยู่ส่วนคนที่ภาวนาเนี่ยใจมันจะแห้งนะและยิ่งถ้าภาวนาแบบเจริญสติเจริญปัญญาไปมากๆจิตไม่ได้ทรงฌานมันจะยิ่งแห้งมากภาวนาแล้วแห้งผากเป็นสุขวิปัสสกะแห้งไปกิเลสก็เหือดแห้งนี่ถ้าใจของเรายังชุ่ม
โหยหาหิวในกามคุณอารมณ์อยู่การภาวนามันก็ยังล้มลุกคลุกคลานได้บ้างเสียบ้างแต่ก็ดีกว่าไม่ทำเลยแต่ถ้าเราเด็ดเดี่ยวนะเราสังเกตจิตใจของเราจิตใจเราชุ่มด้วยกามหลงโลกนั่นแหละเพราะว่าโลกนี้มันเป็นกามโลกชุ่มด้วยกามก็คือหลงโลกยังโหยหาความสุขสนุกสนานอย่างโลกอยู่เราก็ต้องรู้ว่าเรายังมีจุดอ่อนมากมายเส้นทางที่จะเดินไปสู่พระนิพพานนั้นยังยาวไกลแล้วทำไงดีก็ต้องอดทนนะพยายามปลีกตัวออกจากโลกซะก่อนเอาร่างกายเราเนี่ยให้แยกออกมาคล้ายๆเราใจเราเป็นไม้สดนะเราก็เอากายของเราแยกออกมาอย่าเอากายไปเปียกน้ำด้วยใจก็เปียกน้ำกายก็เปียกน้ำนะเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปจุดไฟอะไรไม่ได้มาตั้งอกตั้งใจภาวนาเบื้องต้นตั้งใจถือศีล5ไว้ก่อนการถือศีล5นะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เรารู้จักมักน้อยสันโดษอย่างถ้าเราไม่มักน้อยสันโดษนะเราก็อาจจะไปต่อสู้แย่งชิงทำร้ายผู้อื่นได้ไปปล้นไปขโมยไปหลอกลวงอย่างหลอกให้เขาลงทุนตัวนี้สิอะไรเงี้ยพอเขามาซื้อหุ้นตัวนี้นะเราก็เทขายของเรานะคนอื่นก็เจ๊งไปเรารวยอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้อันเนี้ยมันก็ยังเพราะว่าใจมันยังหิวกามนะมันก็เลยไปทำผิดศีลได้ไปทำผิดในกามได้ไปปิ้นปล้อนหลอกลวงเขาได้อะไรอย่างเงี้ยงั้นตั้งอกตั้งใจนะตั้งใจรักษาศีล5ไว้ให้ดีเวลากามมันกระตุ้นจะให้เราผิดศีลอย่ายอมถ้ายังอ่อนแออยู่ไม่ใช่ลูกพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนอ่อนแอพระพุทธเจ้าไม่เคยร้องขอให้ใครช่วยนะท่านช่วยตัวเองตลอดนะพยายามช่วยตัวเองแสวงหาธรรมะเพื่อความหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ยต่อสู้เด็ดเดี่ยวท่านสละกามสละความเป็นเจ้าชายของท่านออกบวชอันนี้ท่านเด็ดเดี่ยวมากของเราถ้ายังไม่ขนาดนั้นยังไม่มีโอกาสบวชยังมีภาระที่จะต้องอยู่กับโลกเราก็อยู่กับโลกแบบกิ่งไม้ที่ไม่แช่น้ำหลวงพ่อทำมาแบบนั้นนะหลวงพ่อตอนตั้งแต่เป็นโยมยุ่งกับคนอื่นเท่าที่จำเป็นพูดกับคนอื่นเท่าที่จำเป็นมีกิจกรรมร่วมกับคนอื่นเท่าที่จำเป็นงานอะไรที่ไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงไม่ใช่งานที่ทำหน้าที่รับราชการแล้วหลีกเลี่ยงงานไม่ใช่นะหลีกเลี่ยงงานสังคมไม่จำเป็นไม่ไปนะงานสังคมที่หลวงพ่อไปมีงานเดียวนะคืองานศพรู้ว่าคนรู้จักตายอะไรพ่อเขาตายแม่เขาตายอะไรเงี้ยไปเชิญไปงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานวันเกิดงานเลี้ยงรุ่นอะไรเนี่ยไม่เคยไปเลยเลี้ยงรุ่นนี่ไม่เคยไปเลยนะเรียนจบแล้วก็แล้วกันไปเราก็มีเส้นทางเดินของเราไม่ต้องไปรวมกวนเพื่อหาผลประโยชน์อะไรกับใครเขาไปรวมกันนะเพื่อประโยชน์นั่นแหละรวมกันรวมกลุ่มกันก็ไปสู้กับสถาบันอื่นสู้กับสถาบันอื่นหมดแล้วก็มาสู้กันเองเพราะตัวท็อปมันมีจำกัดเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่มีสาระอะไรนะไปนั่งกินเหล้านั่งคุยขาดสติเห็นแล้วก็เอื่อมราหลวงพ่อจะไม่เคยไปเลยนะงานสังคมเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยถ้างานแต่งงานเลี่ยงได้อย่างเลี่ยงเลยอย่างมากก็แจกซองไม่เอาเสียเวลาเรายกเว้นงานศพแล้วไปทำไมงานศพไปงานศพไปแล้วกิเลสมันไม่ฟู
งานศพไปดูโอ้เขาตายแล้วคนนี้แต่ก่อนนะยิ่งใหญ่มากเลยมีอำนาจวาสนามีชื่อเสียงคนนับหน้าถือตาเยอะแยะเลยตอนนี้นอนในโรงเนี่ยต่อไปเราก็จะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนกันว่าต้องตายใจมันไปงานศพน้ำไปพิจารณาความตายนะแล้วก็ดูคนตายแล้วก็กลับมาสอนตัวเองใจเราก็รู้สึกโลกนี้ไม่มีสาระจริงๆนะมามือเปล่าก็ไปมือเปล่าไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวไปเวลาที่เหลือทำงานเสร็จกลับบ้านไม่ไปไหนหรอกกลับบ้านอาบน้ำกินข้าวพักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็ปฏิบัติธรรมบางทีปฏิบัติธรรมหลวงพ่อก็มีวิธีเยอะแยะนะอย่างบางทีจิตเราวุ่นวายมากหลวงพ่อก็อ่านหนังสือการ์ตูนให้จิตมันผ่อนคลายก่อนแล้วค่อยปฏิบัติบางทีก็เอาพระเครื่องมาดูพระเครื่องจิตก็สัมผัสกับพระนะใจเราก็สบายมีปีติมีความสุขเกิดขึ้นเอาพระไปเก็บคราวนี้ภาวนาง่ายแล้วเนี่ยที่แจกพระก็ให้ทำอย่างนี้นะไม่ใช่เอาไปทดลองว่าจะยิงออกไม่ออกนะทะลึ่งไปเอาพระไปยิงนะมีนะเอาพระไปยิงเมื่อก่อนหลวงพ่อไปหาหลวงพ่อพุธทุกเดือนนะเพราะท่านอยู่ใกล้อยู่แค่โคราชครูบาอาจารย์อยู่ไกลๆนะประมาณ3 เดือนอย่างเงี้ยถึงจะไปแล้วทุกเดือนจะต้องไปกราบหลวงพ่อพุธท่านก็เล่าให้ฟังนะเนี่ยมีพวกทหารนะมาเช่าเหรียญท่านที่วัดมีเหรียญให้เช่าเอาเงินไปทำบุญอะไรเงี้ยก็มีทหารคนหนึ่งเขาก็บอกกับเพื่อนแถมมาบอกต่อหน้าหลวงพ่อพุธนะโอ้ยเอาไปทำอะไรพระอยู่ในเมืองนะเนี่ยคงจะพวกพระปริยัติเป็นมหาด้วยมันจะไปขลังอะไรนะท่านบอกแม่มันดูถูกเรา ท่านกำลังฉันหมากอยู่กินหมากกินพลูแล้วผ่าหมากอยู่นะเอาเนื้อหมากออกมาเอาเปลือกหมากนะโยนไปเอาไปลองยิงดูไปนี่ไม่ได้เสกเสกอะไรเลยนะปอกหมากเนี่ยจิตทรงสมาธิอยู่เสมอนะแค่เปลือกหมากก็ขลังนะไอ้นั่นก็กล้าจริงนะเอาไปลองยิงนะยิงเสร็จแล้วก็หน้าซีดตัวสั่นมาขอขมาท่านแล้วก็รีบไปเช่าเหรียญเยอะกว่าคนอื่นเลยคราวนี้นะเนี่ยหลวงพ่อตอนเป็นโยมนะบางวันก็จะเอาพระมาดูมีพระอยู่กล่องเดียวแหละดูทุกวันน่ะดูไปใจเราก็มีสมาธิขึ้นมานึกถึงว่านี้องค์นี้ของหลวงปู่แหวนนึกถึงหลวงปู่แหวนนะนึกถึงหลวงปู่แหวนใจเราก็อบอุ่นมีความสุขอันนี้ของหลวงปู่ดูลดูนึกถึงหลวงปู่ดูลใจก็มีความสุขอันนี้พระแก้วมรกตนึกถึงพระแก้วนะใจก็มีความสุขมีความสงบขึ้นมาเนี่ยพอใจสงบลงมาแล้วไปนั่งสมาธิไปอะไรเนี่ยแป๊บเดียวก็สงบแล้วมันต้องมีเทคนิคนะต้องฉลาดในการปฏิบัติไม่ใช่ใจกำลังฟุ้งเต็มเหนี่ยวเลยแล้วพยายามไปนั่งจะให้สงบนะนั่นมันเหมือนโบราณเขาเรียกหักด้ามพลาด้วยหัวเข่ารู้จักพลาไหมเป็นมีด้ามยาวๆหน่อยหักเอาเข่าไปกระแทกด้ามพลาเข่าก็หักด้ามพลาไม่หักงั้นเวลาที่ใจเราอย่างฟุ้งแรงๆนะหาทางให้มันผ่อนคลายนิดนึงก่อนมีด็อกเตอร์คนหนึ่งหนุ่มๆนะเรียนอเมริกากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วเขาบอกเขานั่งสมาธิไงจิตมันก็ไม่สงบทำไงก็ไม่สงบหลวงพ่อถามเขาว่าเขาทำอะไรแล้วมีความสุขอ่ะเขาบอกเขาชอบร้องเพลงแล้วมีความสุขหลวงพ่อก็บอกว่างั้นก่อนที่จะนั่งสมาธินะไปร้องเพลงสักเพลง2 เพลงนะแต่อย่าร้องให้คนอื่นได้ยินนะร้องของเราเบาๆของเราอย่างเงี้ยทำไมไม่ให้ร้องให้คนอื่นได้ยิน
ตัวเองมีความสุขแต่คนอื่นเขาจะมีความทุกข์นะไอ้พวกคาราโอเกะนั่นแหละดังมาถึงในวัดนะโอ้ยร้องกันนะผิดโน้ตผิดคีย์อะไรมั่วไปหมดเลยนะอุตส่าห์จะร้องกับเขาด้วยนี่ก็บอกนายคนนี้ว่าไปร้องเพลงร้องเพลงพอใจสบายนะอย่ามัวแต่ร้องไปเรื่อยๆนะมันจะฟุ้งร้องเพื่อเปลี่ยนอารมณ์จากอารมณ์ที่เคร่งเครียดนะมาแช่อารมณ์ที่มีความสุขพอจิตใจมีความสุขนะแล้วไปลงมือทำสมาธิมันจะทำได้ง่ายจะทำง่ายเลยหลวงพ่อตอนเด็กๆก็บ้านอยู่ริมคลองชอบดูไปนั่งริมคลองนะเห็นน้ำมันไหลเวลาลมมันพัดเบาๆน้ำมันจะมีระลอกเล็กๆนะพลิ้ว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 ไปนั่งดูระลอกน้ำนะนั่งดูบางทีแสงมันก็กระทบวับแวบตรงนั้นตรงนี้จุดนั้นจุดนี้ในน้ำนั่งดูไปนะก็จิตรวมนะไม่ได้คิดจะนั่งสมาธิให้จิตสงบเลยนะแต่เราไปอยู่กับอารมณ์ที่สบายใจแล้วก็คอยดูเรื่อยๆนะใจค่อยๆสงบคราวนี้จะนั่งสมาธิต่อเต็มรูปแบบหรือจะทำอะไรก็ทำได้ง่ายแล้วเพราะใจเราผ่อนคลายไปดูตัวเองนะสังเกตตัวเองพระพุทธเจ้าท่านสอนนะให้เราทำสมถะและวิปัสสนาด้วยปัญญายิ่งเราก็ต้องมีปัญญาในการปฏิบัติถ้าใจเราฟุ้งซ่านมากอยู่ๆจะไปทำให้สงบมันไม่สงบก็หาอารมณ์อะไรที่สบายๆมาล่อมันก่อนพอมันผ่อนคลายลงแล้วเนี่ยค่อยทำในรูปแบบไปมันจะสงบง่ายถ้าใจฟุ้งซ่านอยู่ๆไปนั่งให้สงบนะยิ่งหงุดหงิดหนักเข้าไปอีกไม่สงบเนี่ยหลวงพ่อก็ฝึกตัวเองอย่างนี้นะไม่ให้หลงโลกนี่การที่ทุกวันเราภาวนาใจเรามีปีติมีความสุขหล่อเลี้ยงเราพบว่าความสุขของโลกนะมันจอมปลอมความสุขจากการปฏิบัติธรรมจิตใจเราสงบจิตใจเรามีความสุขบางทีไม่ต้องทำอะไรนะอยู่ในชีวิตธรรมดาอย่างเงี้ยความสุขมันผุดขึ้นมาเองนะผุดขึ้นเป็นระยะไม่ต้องทำอะไรความสุขมันผุดขึ้นมาเองเพราะจิตมันมีสมาธิอยู่ในธรรมชาติอย่างนี้แหละแล้วเวลาจะทำสมาธิในรูปแบบก็ง่ายใจมันผ่อนคลายอยู่แล้วเนี่ยตามรู้ตามดูนะให้เห็นมีความสุขพอปฏิบัติแล้วมีความสุขมันจะรู้เลยความสุขในกามที่คนทั้งโลกหลงกันนะหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้เลยมันมีแต่ทำให้คนหลงมากขึ้นคนกิเลสแรงขึ้นในโลกนะความสุขอย่างโลกมันมักจะทำให้กุศลที่มีอยู่หายไปกุศลใหม่ก็ไม่เกิดมักจะทำให้อกุศลที่ยังไม่เกิดทำอกุศลที่เกิดแล้วให้แรงขึ้นเนี่ยถ้าเราหลงโลกนะมันจะเดินไปแนวเนี้ยงั้นถ้าเราหลงโลกมากๆนะกุศลของเราก็เสื่อมไปอกุศลก็มากขึ้นผลพลอยได้ที่เราจะได้ผลลัพธ์ที่เราจะได้นะคือทุกขติเพราะฉะนั้นการสุขาริการุโยคเนี่ยถ้าเราหลงเราติดมันนะแนวโน้มของเราคือไปทุกขติแต่ถ้าเรามาภาวนาของเรานะใจมีความสุขมีความสงบไม่หลงโลกใจจะค่อยๆห่างโลกไม่สนใจที่จะไปยุ่งกับโลกคล้ายๆเราออกห่างบ่อน้ำเราน้ำคลำด้วยนะไม่ใช่น้ำสะอาดหรอกถอยห่างออกมาแล้วอันนี้ก็เหลืองานทางใจเราจะแผดเผากิเลสด้วยการเจริญสติปัฏฐานมีอาตาปีแผดเผากิเลสให้เร่าร้อนลงมือปฏิบัติไปนี่พอเราคิดถึงการปฏิบัติเนี่ยโดยธรรมชาติทุกคนนะจิตมันจะเหวี่ยงกลับข้างไปทางอัตตกิลมัฏฐานุโยคทางบังคับกายบังคับใจเป็นทุกคนไม่ต้องตกใจจิตนะมันเหวี่ยงไปทางกามเต็มเหนี่ยวนะพอเราลงมือปฏิบัติมันเหวี่ยงกลับข้างมาทางบังคับกายบังคับใจ
ทางกามก็คือตามใจร่างกายให้เพลิดเพลินไปนะในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเขาบังคับเนี่ยอัตตากิริยฐานุโยคนะเราจะปฏิบัติธรรมแล้วก็เริ่มบังคับตัวเองสิ่งแรกที่บังคับก็บังคับร่างกายจิตใจเรานี่แหละที่เราบังคับถ้าหลวงพ่อบอกพวกเราว่าจงนั่งสมาธิสิพวกเราจะทำยังไงถ้าหลวงพ่อสั่งว่าจงนั่งสมาธิสิเราก็ต้องรีบขยับนั่งเอาละพร้อมแล้วเราก็เพ่งไปเลยถ้าหลวงพ่อถามว่าตอนนี้นั่งอยู่หรือเปล่าตอนนี้นั่งอยู่แล้วนะแล้วนั่งยังไงเป็นนั่งสมาธินั่งรู้สึกตัวไปเห็นร่างกายมันนั่งใจเป็นคนรู้สึกเมื่อไหร่เราโฟกัสความสนใจของเราลงไปในอารมณ์มันเดียวนะสมาธิจะเกิดขึ้นจิตมันจะสงบอันนี้เป็นสมาธิชนิดที่หนึ่งจิตสมาธิชนิดสงบคือเราให้ความสนใจของเราเนี่ยจดจ่อลงไปที่อารมณ์กรรมฐานอันใดหนึ่งก็ได้ที่เราถนัดนั่นแหละนี่จดจ่อลงไปอย่างนี้จิตมันก็จะเริ่มสงบนะแล้วเราก็จะรู้ทันต่อไปอีกตอนที่เราจดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐานเนี่ยจิตเราไหลไปที่อารมณ์กรรมฐานทันทีที่รู้ว่าจิตเราไหลไปที่อารมณ์กรรมฐานนะจิตมันจะดีดตัวพางขึ้นมาเป็นผู้รู้เลยนะมันจะเข้าสู่ทางสายกลางได้ทันทีเลยนี่คนส่วนใหญ่ไม่งั้นหรอกถ้าคิดถึงการปฏิบัติธรรมก็นั่งบังคับกายบังคับใจนะจะเดินจงกรมก็ต้องเดินท่านี้พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกนะว่าต้องเดินอย่างนั้นเดินอย่างนี้นะท่านบอกก้าวไปก็รู้สึกนะก้าวไปก็รู้สึกอะไรเงี้ยหยุดนิ่งก็รู้สึกหมุนตัวกลับก็รู้สึกอะไรเงี้ยรู้สึกไปไม่ใช่ให้ไปบังคับตัวเองตลอดเวลาบอกให้กำหนดลมหายใจให้รู้ลมหายใจธรรมนาปนสติหายใจมาตั้งแต่เกิดไม่เหนื่อยพอบอกให้รู้ลมหายใจแป๊บเดียวเหนื่อยแล้วทำไมก็เพราะว่าไปบังคับเบียดอะไรแทรกแซงการหายใจของตัวเองนะไปเปลี่ยนการหายใจตามธรรมชาติให้มันเป็นหายใจที่ผิดธรรมชาติเดินช้อปปิ้งทั้งวันไม่เป็นไรเดินจงกรมครึ่งชั่วโมงแข้งขาจะหักแล้วเพราะอะไรเพราะเดินผิดธรรมชาติของตัวเองนะอย่างบางคนขาสั้นข้างยาวข้างเราก็เดินกระเพกกระเพกของเราไปเดินด้วยความรู้สึกตัวก็ใช้ได้แล้วไม่ต้องเดินสวยหรอกนะเดินสวยเอาไว้เดินโชว์คนอื่นเอาไว้ฝึกโยธวาทิตไปเนี่ยฝึกตัวเองนะง่ายๆเลยทีแรกถ้าต้องการให้ใจได้พักผ่อนสงบไม่ฟุ้งไปในกามไม่หลงไปในโลกนะก็มาทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ให้จิตเราเคล้าเคลียอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นอย่างถ้าเป็นหลวงพ่อก็อยู่กับลมหายใจนะตั้งแต่เด็กๆก็ฝึกหายใจเข้าพูดหายใจออกโทใจไม่หนีไปที่อื่นนะสงบแล้วใจอยู่ในอารมณ์อันเดียวนะเราก็ได้อารามณูปนิชฌานการเพ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวแล้วเสร็จแล้วต่อมาเนี่ยสังเกตเห็นตอนที่เรารู้ลมหายใจเนี่ยจิตเรายังเคลื่อนไปที่ลมหายใจตรงที่รู้ทันว่าจิตเคลื่อนไปที่ลมหายใจนะการเคลื่อนจะดับลงนะจิตจะไม่เคลื่อนจิตจะตั้งมั่นขึ้นมาคราวนี้เราจะได้สมาธิชนิดตั้งมั่นขึ้นมาแล้วสมาธิชนิดตั้งมั่นเนี่ยเป็นสมาธิที่เอาไว้ใช้เจริญปัญญาสมาธิสงบนั้นเอาไว้พักผ่อนเอาไว้ชาร์จจิตให้มีเรี่ยวมีแรงมีประโยชน์ทั้งคู่นะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์อารามณูปนิชฌานก็มีประโยชน์จิตที่ตั้งมั่นสามารถเห็นไตรลักษณ์ได้เรียกลักขณูปนิชฌานก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเราฝึกได้ทั้งสองอย่างก็ดีวิธีฝึกให้ได้สองอย่างก็ฝึกอย่างเดียวนั่นแหละทำกรรมฐานอะไรก็ทำไปแล้วถ้าอยากให้สงบนะเราก็สนใจที่ตัวอารมณ์อย่างหลวงพ่อถ้าอยากให้สงบหลวงพ่อสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้วสมัยก่อนก็จะดูลงไปที่ลมหายใจลมมันจะค่อยระงับไปนะกลายเป็นแสงกลายเป็นแสงสว่างและแสงเนี่ยจะเป็นอารมณ์กรรมฐานที่ละเอียดขึ้นไปแทนลมหายใจหลังๆไม่ได้ใช้อย่างนั้นแล้วหลังๆจะทำความสงบก็ทำไปเลยนะก็มันก็ตัดข้างนอกไปเองค่อยฝึกเอานี่ทีแรกฝึก
หายใจนะให้ใจมันเคล้าลงไปที่ลมหายใจเรียกมีวิตกมีวิจารวิจารเนี่ยใจมันเข้าไปเคล้าเคลียอยู่ที่ลมวิตกคือใจมันตรึกมันระลึกถึงลมหายใจมีวิจารนะใจมันเคล้าเคลียอยู่ที่ลมหายใจโดยไม่ได้บังคับนะถ้ายังบังคับยังไม่ใช่ยังไม่ดีพอมันก็จะเกิดมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งเกิดขึ้นนะแล้วใจเราก็จะมีสมาธิออกจากสมาธิมานะใจก็มีความสุขสดชื่นเบิกบานนะแล้วถ้าส่วนใหญ่พอได้ตรงนี้ก็เลิกแล้วพอใจแล้วนี่แหละมักน้อยสันโดษบอกว่านั่งสมาธิสงบแล้วสบายใจแล้วพอแล้วไม่ต้องปฏิบัติแล้วโอ้ยนี่โง่จริงๆของดีที่สูงกว่านี้ยังมีอีกเพราะฉะนั้นเราทำสมาธินะทำรู้อารมณ์กรรมฐานสักอย่างหนึ่งรู้ได้ใจปกติเคล็ดลับอยู่ที่รู้ด้วยใจปกตินะมันมีสองงานเคล็ดลับอันหนึ่งรู้จักเลือกอารมณ์ที่เหมาะกับตัวเองอยู่กับอารมณ์นั้นแล้วสบายใจอีกอันหนึ่งก็คือไปรู้อารมณ์นั้นด้วยใจธรรมดาขณะนี้ใจของพวกเราธรรมดาเพราะเรายังไม่ได้คิดเรื่องการปฏิบัติลองรู้สึกลงไปสิร่างกายกำลังนั่งอยู่ร่างกายกำลังหายใจอยู่รู้ได้ใจธรรมดานะอย่าไปบีบอย่าไปเค้นจิตนะเอากันใหญ่มันไม่ธรรมดา เห็นไหมธรรมดาทำยากไหมเพราะปกติมันไม่ธรรมดาธรรมดาทำยากแน่นอนเพราะทำไม่ได้ธรรมดามันเกิดจากไม่ทำไม่ใช่เพราะทำเก่งถ้าเราไปทำก็คือเราไปแทรกแซงจิตอย่างงดอย่างนี้นะเราไปทำแล้วมันก็เลยไม่ธรรมดาถ้าพยายามจะทำให้ธรรมดามันก็ยิ่งไม่ธรรมดาใหญ่ยิ่งเพ่งหนักใหญ่ไม่ต้องทำอะไรนะใช้จิตที่ปกตินี่แหละแล้วรู้อารมณ์กรรมฐานไปด้วยจิตที่ปกติเลยรอบนี้ค่อยน่าเอ็นดูหน่อยขี้เพ่งเอาเป็นเอาตายแต่ได้ไม่นานเริ่มเพ่งแล้วนะเนี่ยฝึกอย่างนี้นะมีอารมณ์กรรมฐานที่เหมาะกับตัวเองอยู่ด้วยแล้วสบายใจใช้ใจที่ธรรมดาไปรู้แล้วต่อมาสเต็ปที่สองเรารู้ตอนว่าตอนนี้ใจเราไปเกาะอยู่ที่อารมณ์ใจเราไหลไปที่อารมณ์จิตก็จะดีดตัวขึ้นมานะขึ้นมาเองนะที่จริงมันไม่ได้ดีดหรอกไอ้จิตที่ถลำไปจ้องมันดับมันเกิดจิตตัวใหม่ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาแต่ในความรู้สึกของเราที่ดูได้ยังไม่ละเอียดนะสันตติไม่ขาดเราจะรู้สึกว่าจิตเราไหลไปที่อารมณ์พอเรารู้ทันว่าจิตเราไหลไปที่อารมณ์จิตก็ไหลกลับมาตั้งมั่นนะรู้อย่างนี้ก่อนก็ได้รู้ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะแต่ถ้าต่อไปละเอียดเราจะรู้เลยจิตที่ไหลไปนั้นก็ดวงหนึ่งนะแล้วก็จิตที่ตั้งมั่นก็เป็นอีกดวงโคละอันกันไม่ใช่จิตตัวเดียวกันหรอกจิตมันเกิดดับตลอดเวลานี้พอจิตเราตั้งมั่นปุ๊บขันธ์มันแยกทันทีนะพอจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสติระลึกลงในร่างกายมันจะเห็นทันทีว่าร่างกายเป็นของถูกรู้เวลาฟังหลวงพ่อเทศน์มันจะได้สมาธิด้วยนะเพราะงั้นเราจะมีสมาธิลองรู้สึกลงที่ร่างกายดิรู้สึกไหมร่างกายเป็นของถูกรู้อย่าคิดนะไม่ใช่คิดเอาแต่ต้องรู้สึกเอาเห็นไหมร่างกายกับจิตเป็นคนละอันกันเห็นไหมร่างกายไม่เที่ยงเดี๋ยวก็จะหายใจออกเดี๋ยวก็หายใจเข้าเห็นไหมร่างกายไม่ใช่ตัวเราเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกตลอดเวลาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาคิดว่าเป็นคนเนี้ยเพราะหมายรู้ผิดว่าเป็นคนนะถ้าจิตเราตั้งมั่นนะสติระลึกลงในร่างกายที่เห็นร่างกายเป็นแค่วัตถุ
เป็นก้อนธาตุไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาจะรู้สึกได้เมื่อจิตเราตั้งมั่นนะตรงเนี้ยมันพูดยากมากเลยเรื่องจิตตั้งมั่นนะในโลกคนมีจิตเข้าไปแช่นิ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียวนี้มีเยอะอยู่นะแต่คนที่หลงโลกจับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจวุ่นวายอันนี้มีเยอะกว่าพอมาลงมือปฏิบัตินะก็น้อมจิตไปจับอยู่ที่อารมณ์แล้วก็ไม่ปล่อยนะจับอยู่งั้นนะอันนี้ก็มีไม่มากแต่คนที่สามารถรู้ว่าขณะนี้จิตถลำลงไปเพ่งอารมณ์นะยิ่งน้อยหนักเข้าไปอีกถ้ารู้ตัวนี้นะจิตจะเป็นผู้รู้ขึ้นมาทันทีเลยเรียกว่าเราได้เอโกที่ภาวะแห่งความเป็นหนึ่งภาวะนี้เป็นหนึ่งนะแต่อารมณ์ที่ผ่านมาให้จิตรู้เนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนแต่จิตนี่เป็นหนึ่งคือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่มันไม่ใช่ดวงเดียวนะมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับทียิบเลยนะแต่ว่ามันเกิดดับเกิดใหม่มันเหมือนตัวเดิมคือเป็นผู้รู้เหมือนกันผู้รู้เกิดอย่างเงี้ยนะค่อยดูเราจะเห็นนะสติระลึกรู้กายร่างกายไม่ใช่เราสติระลึกรู้เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ก็ไม่ใช่เราสติระลึกรู้สังขารความปรุงดีปรุงชั่วสังขารทั้งหลายก็ไม่ใช่เราแล้วต่อไปสติระลึกรู้จิตเราจะเห็นจิตเกิดดับนะจิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับกลายเป็นจิตผู้คิดไปหลงคิดแล้วพอไปหลงคิดแล้วเราเกิดรู้ทันว่าจิตหลงคิดจิตหลงคิดดับเกิดเป็นจิตผู้รู้แล้วไปเดี๋ยวนึงจิตก็หลงไปดูจิตผู้รู้ดับเกิดจิตผู้หลงไปดูพอเรามีสติรู้ทันว่าจิตหลงไปดูจิตที่หลงดูดับเกิดจิตผู้รู้อีกไหมมันจะมีจิตผู้รู้สลับไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่มีจิตผู้รู้นะเราภาวนาไม่ได้จริงมันมีแต่ผู้หลงเดี๋ยวก็หลงคิดเดี๋ยวก็หลงดูเดี๋ยวก็หลงฟังหลงไปเรื่อยๆมันไม่สามารถตัดตอนชีวิตให้ขาดเป็นช่วงๆได้อย่างจิตเราหลงนะคนทั่วไปมันหลงตั้งแต่ตื่นจนหลับนะมันหลงตั้งแต่ตื่นจนหลับเพราะงั้นมันไม่เคยรู้สึกตัวว่ามันหลงอย่างในโลกนี้นะเราไปถามดิหลงเปล่าไม่หลงหรอกถ้าหลงก็ขับรถตกถนนไปแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกแค่นี้นะเพราะมันไม่เคยมีจิตผู้รู้แต่ถ้าเราฝึกจนเราได้จิตผู้รู้แล้วเราจะรู้เลยว่าโอ้จิตผู้รู้เองก็ไม่เที่ยงนะเดี๋ยวกลายเป็นจิตผู้คิดจิตผู้คิดก็ไม่เที่ยงกลายเป็นจิตผู้รู้พอรู้ทันปุ๊บก็มาเป็นผู้รู้ละผู้รู้ก็ไม่เที่ยงอีกแล้วกลายเป็นผู้ไปดูรูปพอรู้ทันว่าหลงไปดูรูปก็เกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาอีกเนี่ยสลับไปเรื่อยๆนะชีวิตเราจะขาดเป็นช่องเล็กๆเป็นคณะไปเนี่ยสันตติมันขาดนะเราจะทำวิปัสสนาได้ไม่งั้นมันก็หลงจะไม่รู้ว่าตัวเองหลงแต่เมื่อไรรู้ว่ามีจิตผู้รู้ขึ้นมาแล้วถึงจะรู้เลยวันหนึ่งเนี่ยหลงเยอะเหลือเกินแม้ในการที่เราจะต้องฝึกจนเราได้จิตผู้รู้นั้นเป็นเรื่องใหญ่นะไม่ได้ตัวนี้ภาวนาไม่ได้จริงหรอกจิตผู้รู้มันเป็นสำนวนของครูบาอาจารย์วัดป่ารุ่นเก่าที่จริงมันก็คือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิตั้งมั่นอยู่โดยที่ไม่ได้บังคับไม่ได้ชักจูงให้ตั้งมั่นนะถ้าอย่างต้องพยายามทำให้ตั้งมั่นนะแล้วตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นจิตตั้งมั่นที่มีกำลังอ่อนนะเป็นจิตที่ยังอ่อนไม่มีความแข็งแรงแต่ถ้ามันเกิดอัตโนมัติเนี่ยมันจะเป็นจิตตั้งมั่นที่แข็งแรงไอ้จิตที่แข็งแรงนะมีกำลังมากเนี่ยมันเกิดอัตโนมัติอย่างเราเคยทำชั่วมาจนชินโกหกจนชินนะหรือโกรธคนอื่นจนชินนะไอ้นั่นก็โกรธไอ้นี่ก็โกรธมันโกรธอัตโนมัติอย่างเนี้ยแสดงว่าถ้าลงโกรธอัตโนมัติได้นะแสดงว่ากิเลสรุนแรงมากแต่ถ้ามีสติอัตโนมัติมีสัมมาสมาธิอัตโนมัตินี่แสดงว่ามีกุศลรุนแรงมากแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าฝึกจนอัตโนมัติได้นะถึงจะมีกำลังกล้าอัตโนมัติตัวนี้คือไม่ต้องจงใจไม่ต้องบิ้วให้เกิดนะ
ภาษาปริยัติเขาเรียกอสังขาริกังไม่ต้องแต่งมันหลวงพ่อถึงพยายามบอกพวกเราไม่ต้องไปแต่งมันใช้จิตธรรมดาเนี่ยอย่าไปแต่งมันถ้าแต่งเมื่อไหร่มันก็ไม่ใช่จิตธรรมดายิ่งเป็นจิตที่ผิดธรรมดาทันทีเลยจิตผู้รู้เป็นจิตธรรมดานะเพราะจิตจริงๆก็ทำหน้าที่รู้แต่ว่ามันถูกกิเลสห่อหุ้มชักนำไปหลงไปทางโน้นทางนี้มันก็เลยไม่มีจิตผู้รู้ให้เราเห็นนะสรุปนะไปฝึกเอาถือศีลห้าต้องถือนะถ้าอยากได้มรรคผลนิพพานศีลห้าไม่ถือล้มเหลวแน่นอนเป็นพระต้องถือศีลห้าด้วยนะแล้วศีลอื่นๆก็ต้องถือถ้าเป็นโยมก็รักษาศีลห้าไว้ให้ดีทุกวันทำในรูปแบบมีอารมณ์กรรมฐานวันนี้จิตฟุ้งซ่านน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขพอมันไปอยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขพอสมควรมันมีแรงขึ้นมาให้รู้ทันว่าตอนนี้จิตไหลไปอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานจิตก็จะถอนตัวขึ้นมาเป็นผู้รู้ขึ้นมาพอได้จิตที่เป็นผู้รู้แล้วก็เดินปัญญาไม่ใช่รู้อยู่เฉยๆหลวงพ่อตอนเด็กๆนะหลวงพ่อภาวนาไปเรื่อยๆนะแล้วหลวงพ่อได้จิตผู้รู้ขึ้นมาแต่หลวงพ่อไม่รู้วิธีที่จะใช้ประโยชน์อะไรต่อไปมันก็มีอยู่งั้นนะเฉยๆอยู่งั้นนะแล้วยังหลงเข้าใจผิดว่าคนทั้งโลกก็มีจิตแบบเดียวกันนี้มาภาวนาแล้วค่อยเห็นนะไม่ใช่หรอกคนในโลกมีแต่หลงไม่มีจิตผู้รู้หรอกตอนเด็กๆว่าได้จิตผู้รู้แล้วก็ไม่รู้จะไปต่อไงเฉยๆก็พยายามไปอ่านพระไตรปิฎกอ่านอะไรต่ออะไรคำสอนครูบาอาจารย์เลยอ่านก็ไม่รู้จะทำไงมาเจอหลวงปู่ดุลนั้นท่านสอนให้ดูจิตใจที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆดูมันโดยที่มีจิตเป็นคนรู้อยู่ถ้าเราไม่มีจิตรู้นะเวลาโกรธเนี่ยมันจะเป็นเราโกรธถ้าเรามีจิตผู้รู้เวลาความโกรธผุดขึ้นมานะเราจะเห็นว่าความโกรธนะกับจิตนั้นเป็นคนละอันกันความโกรธเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตที่เป็นคนรู้นี่ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยดูไปเรื่อยปัญญามันค่อยแก่กล้าจนกระทั่งมันค่อยๆวางไปเพราะฉะนั้นต้องทำในรูปแบบนะมีอารมณ์กรรมฐานสักอันหนึ่งช่วงไหนจิตฟุ้งซ่านก็น้อมจิตไปอยู่กับอารมณ์นั้นนะพักผ่อนอยู่กับอารมณ์นั้นใช้จิตธรรมดานี่แหละไปอยู่กับอารมณ์นั้นสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเพราะว่าไหนอารมณ์ฟุ้งซ่านมากจิตฟุ้งซ่านมากไม่ใช่อารมณ์ฟุ้งซ่านอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่เป็นหรอกจิตนั้นมันฟุ้งซ่านจิตมันฟุ้งซ่านมากกระแสเชี่ยวกรากก็อย่าเพิ่งไปน้ำเชี่ยวอย่าไปขวางเรือผ่อนคลายสักนิดนึงก่อนด้วยอุบายวิธีเฉพาะตัวทำอะไรที่มันไม่บาปแล้วใจเราผ่อนคลายทำไปก่อนแล้วพอมันใจมันผ่อนคลายนะค่อยมาทำสมาธิมันจะทำง่ายพอทำสมาธิไปช่วงหนึ่งเราก็สังเกตเห็นว่าตอนทำสมาธินะจิตเราไหลไปอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานอย่างจิตมันไหลไปอยู่ที่ลมหายใจรู้ทันปุ๊บมันก็ไม่ไหลว่าตั้งมั่นได้จิตผู้รู้แล้วนี่เป็นวิธีที่จะได้จิตผู้รู้แบบหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งเดินทางฌานของพวกเรายุคนี้สมาธิสั้นเดินทางฌานยากก็เอาวิธีที่หลวงพ่อบอกนี่แหละอาศัยสติรู้ทันจิตใจตัวเองไปนะจิตเนี่ยตั้งมั่นขึ้นมาเองแล้วพอจิตตั้งมั่นแล้วอย่าตั้งเฉยๆอย่างที่หลวงพ่อเสียเวลาตอนเด็กว่าไปต่อไม่เป็นให้ดูจิตมันทำงานนะดูการทำงานของจิตจิตนี้มันไม่เที่ยงนะเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้ายไม่ใช่ไปทำจิตให้เป็นผู้รู้อยู่เฉยๆไปแต่งจิตให้ว่างนะอันนั้นผิดนะไปทำจิตให้ว่างๆอยู่เฉยๆโง่ตายเลยนะเสียเวลานี่พอเรามีจิตเป็นผู้รู้แล้วก็ปล่อยให้มีการกระทบอารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไปพอกระทบอารมณ์แล้วเกิดสุขก็รู้เกิดทุกข์ก็รู้เกิดกุศลเกิดอกุศลก็รู้ไปรู้ไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่าสุขทุกข์ดีชั่วนะจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตดีจิตชั่วเกิดแล้วดับทั้งหมดเลย
ฝึกไปเรื่อยๆแล้วต่อไปเราก็จะเริ่มเห็นนะตัวจิตผู้รู้เองก็เกิดดับเหมือนกันเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดสุดท้ายนะขันธ์ทั้งหมดนะมันจะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งหมดเลยอย่างเรานั่งขณะนี้เราเห็นร่างกายถูกรู้ไม่ใช่ตัวเรานะสติระลึกรู้เวทนาก็เห็นเวทนาไม่ใช่เราระลึกรู้สัญญาสังขารก็ไม่ใช่เราต่อไประลึกรู้จิตนะเรามีจิตผู้รู้แล้วเราถึงจะเห็นจิตเกิดดับนะเราจะเห็นโอ้จิตผู้รู้เกิดแล้วก็ดับจิตผู้คิดเกิดแล้วก็ดับเนี่ยสุดท้ายขันธ์ทั้งห้าเนี่ยตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งหมดไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราถ้าเราเห็นอย่างท่องแท้ตรงนี้นะจิตก็ละความหลงผิดละอกุศลคือความหลงผิดได้ไปบางส่วนได้เป็นพระโสดาบันฝึกนะฝึกไปวันนี้เทศมาพอสมควรใครอยากได้พรปีใหม่ไปทำเอาเองนะให้กันไม่ได้หรอกนะไม่ใช่เด็กจะต้องหลอกกันไปเรื่อยๆนะเบอร์หนึ่งพวกที่อยู่ในห้องนี้ได้เหรียญกันทุกคนแล้วใช่ไหมใครยังไม่ได้มีไหมไม่มีนะทีมงานเก่งแจกกันเหรียญเมื่อเช้าเนี้ยหลวงพ่อถือกล่องออกมานะเหลือกล่องเปล่า เบอร์หนึ่งในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิรู้สึกปีติรู้สึกเฉยเห็นสภาวะเกิดดับเรื่อยๆและเห็นร่างกายแยกจากผู้รู้ชัดเจนรู้สึกที่กลางอกเวลาเกิดสุขทุกข์เฉยรู้ว่าถ้าเราทำเหตุแบบนี้ต้องเกิดผลแบบนี้เวลาเกิดโทสะรู้แต่ก็ยังหลงระหว่างวันก็ดูสภาวะของสิ่งที่มากระทบที่ปฏิบัติถูกต้องหรือไม่คะปฏิบัติมันก็ถูกนะจุดที่จะต้องปรับก็คือจิตขณะนี้มันบังคับตัวเองอยู่รู้สึกไหมรู้สึกไหมจิตดวงนี้ไม่ธรรมดาจิตตัวนี้เกินธรรมดาส่วนที่เกินธรรมดานั้นคือสิ่งที่เราจงใจปรุงแต่งขึ้นมาอันนี้ของจอมปลอมนะอย่าไปแต่งมันจิตที่ดีคือจิตธรรมดาแล้วพอจิตมันเป็นธรรมดาแล้วอะไรแปลกปลอมนิดเดียวเราก็เห็นเลยนี่ของปรุงแต่งแต่ถ้าเราไปปรุงแต่งจิตให้นิ่งๆอย่างนี้มันไม่เดินปัญญาจริงนะอย่าให้มันติดค้างนิ่งอยู่ตรงนี้จิตก็ต้องเกิดดับได้อย่าไปบังคับมันคลายออกซิทำได้ไหมเนี่ยพยายามทำให้ถูกแล้วรู้สึกไหมเมื่อกี้บอกแล้วนะพยายามทำให้ถูกทีไรผิดทุกทีนะไม่ต้องทำอะไรแล้วมันถูกเองเห็นไหมจิตตรงนี้มันเบิกบานขึ้นมาแล้วดูออกไหมนี่คือจิตผู้รู้แหละเราต้องมีจิตอย่างนี้นะเราถึงเดินปัญญาได้จริงมีจิตซื่อบื้ออย่างนี้จะเดินปัญญาอะไรไปทำเอานะเบอร์สองแป๊บหนึ่งเบอร์หนึ่งกลับไปที่เดิมอีกแล้วดูออกไหมมันชินนะที่วึบเข้าไปอยู่อย่างเงี้ยไม่เอานะเบอร์สองเก่งใช้ได้เบอร์สองมีสติรักษาศีลใช้ข่มกิเลสของจิตใจให้เบาบางลงกับสภาวะที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละวันให้ทานตามวาระและโอกาสเพื่อขัดเกลากิเลสของตัวเองปฏิบัติในรูปแบบทุกวันโดยใช้อานาปานสติกับพุทโธและดูร่างกายเคลื่อนไหวปัจจุบันเห็นร่างกายเป็นทุกข์เห็นจิตทรงสมาธิและมีความเป็นกลางมากขึ้นแต่ยังปล่อยวางจิตไม่ได้ขอคำแนะนำครับอย่ารีบปล่อยนะปล่อยวางจิตได้ก็เป็นพระอรหันต์สิที่ฝึกอยู่ดีนะดีมากๆเลยทำอีกนะทำไปเรื่อยๆเหมือนเรากินข้าวกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็อิ่มเองแหละเบอร์สามเบอร์สองทำได้ดีมากๆเลยนะสมาธิใช้ได้เลย
เมื่อกี้เห็นนั่งนะความสุขก็ผุดขึ้นมาเราไม่ได้วัดด้วยตัวนี้หรอกแต่ความตั้งมั่นของจิตนะมันดีตรงนี้ไม่ถูกนะสองรู้ไหมว่ามันไม่ถูกนะมันพลิกเข้าไปเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคเราไปบังคับมันจะแน่นอย่าไปบังคับมันยังแน่นอยู่ไม่หายทำไงจะหายไม่ทำยังไงก็ผิดเอาเมื่อกี้ดีๆอยู่นะพอหลวงพ่อบอกว่าดีเลยแข็งไปแล้ว เป็นทุกคนอ่ะคนไหนหลวงพ่อว่าดีนะเดี๋ยวต้องเละไปช่วงหนึ่งนะเพราะอยากดีต่อเนื่องอยากดีต่อเนื่องนะมันก็จะเสียไปหน่อยหนึ่งเก่งนะเบอร์ 2ดีแล้วเอาเบอร์ 3เบอร์ 3ภาวนาแนวพองยุบเห็นนั่งเห็นกายนั่งเดินจงกรมเห็นกายเดินเกิดทุกขเวทนาก็รู้วางใจไม่ผักใสมันมีสติรู้ตัวมีมานะอัตตาแรงรู้เร็วขึ้นไม่ค่อยเห็นการดับจะไปเห็นทันตอนอยากให้ดับครั้งหนึ่งเกิดโทสะจากมานะเห็นโทสะเกิดเหมือนเห็นการดับเบื่อการแย่งชิงทางโลกตอนนี้ขันแยกหรือยังคะแยกไม่สำคัญนะลองทำพองยุบให้หลวงพ่อดูสิท้องพองยุบลืมหลวงพ่อไปแล้วปฏิบัติเลยรู้สึกไหมจิตมันไหลไปที่ท้องเนี่ยคือสมาธิอย่างที่ 1นะสงบให้รู้ทันว่าจิตไหลไปที่ท้องแล้วจิตมันยังไม่เป็นธรรมชาตินะไปแต่งให้มันนิ่งๆทำพองยุบใหม่กำหนดลงไปที่ท้องใหม่จิตไปลงไปที่ท้องแล้วตรงนี้เห็นไหมรู้ตรงนี้แหละเวลาจิตไหลไปที่ท้องรู้ทันจิตไหลไปคิดรู้ทันจิตไหลไปดูรู้ทันคอยรู้ทันจิตไหลไว้นะไม่ใช่รู้ท้องถ้ารู้ทันจิตที่ไหลนะจิตรู้มันจะเกิดขึ้นถ้ารู้ที่ท้องแล้วจิตจมลงไปที่ท้องมันจะเกิดจิตเพ่งเบอร์ 4เบอร์ 4ทำรูปแบบโดยการเดินจงกรมเป็นหลักและมีนั่งสมาธิบ้างระหว่างวันดูร่างกายหายใจยิ่งปฏิบัติยิ่งเห็นว่าตัวเองไม่ได้ดีอย่างที่คิดทำอะไรก็มีแต่สนองอัตตาตัวตนทั้งนั้นขอคำแนะนำในการปฏิบัติต่อไปครับถ้าเห็นกิเลสอย่างนี้ได้ใช้ได้นะคอยรู้ทันกิเลสตัวเองไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะใช้ได้ดูไปเรื่อยๆมีกิเลสอะไรเกิดมาก็รู้ไม่ต้องละนะรู้มีตัวกิเลสอะไรเกิดขึ้นก็รู้บ่อยๆเบอร์ 5แต่เบอร์ 4อย่าไปแต่งจิตให้นิ่งยังมีการแต่งจิตให้นิ่งนะใช้จิตธรรมดาเป็นคนธรรมดาให้ได้นะแต่ละคนนะ เราชอบเป็นมนุษย์พิเศษหลวงปู่ดูลท่านเคยบอกนะพระอรหันต์เนี่ยเป็นคนธรรมดานะธรรมดาที่สุดเลยในขณะที่พวกเราที่มีกิเลสนะไม่ธรรมดาเบอร์ 5เบอร์ 5ตอนนี้ภาวนาโดยการดูกายดูการเคลื่อนไหวของตัวเองทุกครั้งที่ดูกายก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเพ่งอยู่ที่กายหรือรู้ได้ด้วยสติเห็นอารมณ์บ้างบางครั้งเห็นบ้างหลงบ้างแต่หลงเยอะที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องหรือไม่ครับถูกนะถูกถ้าไม่ปฏิบัติเราผิดเลย
ปฏิบัติแล้วก็มันจะถูกมากขึ้นมากขึ้นผิดน้อยลงน้อยลงนะมันไม่ได้ถูกทีเดียว 100%ค่อยๆทำไปลองหายใจให้หลวงพ่อดูซิหายใจไปรู้ด้วยจิตปกติอย่าน้อมจิตให้ซึมลงไปตรงนี้น้อมจิตให้ซึมแล้วรู้สึกไหมจิตซึมไม่ใช่จิตสงบนะจิตซึมเป็นจิตไม่ดีมีโมหะครอบอย่าไปน้อมจิตให้ซึมรู้สึกตัวไปเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนรู้สึกไปเบอร์ 5เบอร์ 6เบอร์ 6ในรูปแบบใช้การดูร่างกายที่หายใจแล้วตามรู้ตามดูจิตในชีวิตประจำวันขณะที่ทำงานจะรู้สึกถึงร่างกายที่เคลื่อนไหวแล้วเห็นจิตหลงคิดได้บ่อยๆจิตมองในมุมอนัตตาได้เองบ่อยบางครั้งรู้สึกว่าทุกข์ในสังสารวัฏหดสั้นลงขอคำแนะนำเพื่อความเจริญในธรรมครับทำถูกแล้วไปทำอีกนะแล้วเราเจริญแน่เบอร์ 7เบอร์ 7แป๊บหนึ่งเบอร์ 6ตอนนี้เรารวบจิตเข้ามามันแน่นนะอย่าไปดึงมันเข้ามาธรรมดาอย่างนี้นะใช้จิตธรรมดาอย่างเงี้ยตรงนี้หลงแล้วนะดูออกใช่ไหมเก่งที่ฝึกอยู่ดีนะจิตหลงแล้วรู้ใช้ได้นะเนี่ยมันไหลไปแล้วรู้สึกไหมนะไปฝึกนะไม่ได้ห้ามไหลนะหลงแล้วรู้ไปเรื่อยๆทำตัวนี้ได้นี่เก่งนะเก่งเบอร์ 7เบอร์ 7ทำกสิณรวมกับจิตเป็นความหมุนเข้าหาจิตไม่หยุดรู้สึกมีประจุไฟฟ้ารอบตัวจึงพิจารณาไตรลักษณ์ในอารมณ์นั้นเห็นตัวผู้พิจารณาเป็นอัตตาโลกข้างในพังทลายลงจากนั้นนึกภาพกสิณไม่ได้อีกจึงพุทโธไปตามลมแทนแต่พุทโธได้สักพักก็ไม่เห็นลมทำให้นั่งสมาธิได้ไม่นานระหว่างวันจิตจะพุทโธและรู้สึกตัวเองจนไม่อยากเสพอย่างอื่นขอหลวงปู่แนะนำค่ะจิตมันติดว่างนะให้รู้ทันนะมันไปติดความสงบความว่างๆอยู่ถอยออกมาอย่าไปติดมันดูสิจิตที่เข้าไปติดว่างนะก็ทุกข์นะแล้วก็ไม่เที่ยงเหมือนกันจิตมันหนีนะมันหนีจากโลกข้างนอกเข้าไปว่างๆนิ่งๆอยู่ข้างในกลับออกมาเรียนรู้โลกเรียนรู้มันกระทบอารมณ์แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงถ้าหนีไปนิ่งอยู่งั้นเดี๋ยวไปเป็นพระพรหมลำบากนะอยู่ตรงนี้อย่ามุดเข้าไปอยู่ข้างในไปเป็นพระพรหมลำบากเขาเอาไข่ต้มไปให้กินทุกวันนะคนที่ไข่ต้มเยอะที่สุดเลยที่เห็นนะคือหลวงพ่อโสธรนะก็เอาไข่ต้มไปถวายแต่ละคนนะบางทีตั้ง1,000 ฟองนะฟองท่านคงไม่ไหวเนาะเห็นทุกวันอย่าให้มันติดข้างในอย่างนั้นดีแล้วออกมาอยู่อย่างนี้แหละแล้วถึงจะเห็นไตรลักษณ์ได้จริงมุดเข้าไปอยู่ข้างในมันก็หนีไปเบอร์ 8หดลงมาหน่อยเบอร์ 8รู้สึกว่าไปนั่งสมาธิเช้าเย็นระหว่างวันพยายามมีสติอยู่กับกายเห็นความคิดที่ปรุงแต่งขึ้นถ้าเห็นทันก็รู้ว่าสังขารปรุงแต่งขึ้นเองถ้าไม่ทันเห็นตอนจิตรู้สึกไปแล้วก็รู้สึกตัวว่ากำลังรู้สึกอะไรเพิ่งเริ่มปฏิบัติยังมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติไม่มาก
จึงยังไม่ทราบข้อบกพร่องของตัวเอง ควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรครับข้อบกพร่องที่ร้ายแรงที่สุดนะคือเราไปดัดแปลงจิตรู้สึกไหมไปแต่งจิตให้มันนิ่งๆซึมๆเบลอๆอยู่ถอยออกมารู้สึกตัวไว้ไม่งั้นเดี๋ยวสมองเสื่อมนะทำอย่างนั้นเห็นไหมร่างกายหายใจเห็นไหมมีลมไหลเข้าไปในร่างกายเห็นไหมลมไหลออกไปจากร่างกายเนี่ยดูธาตุที่มันหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะอย่าไปเฉยๆอยู่ข้างบนนั้นลงมาอยู่กับโลกมนุษย์นี้อย่าน้อมจิตให้มันซึมจิตสงบไม่ใช่จิตซึมนะจิตซึมเป็นอกุศลจิตเห็นไหมมันมีปีติมีความสุขผุดขึ้นมาได้ไม่ซึมอย่างนั้นไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกเอาอีกแล้วทำอย่างเดิมอีกแล้วรู้สึกไหมหลวงพ่อทำหน้าให้ดูนะเราอย่าทำอย่างนี้นะเห็นแล้วอยากเขกหัวนะมันจะได้ยุบลงมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ไปอย่างนั้นนะการปฏิบัตินะอย่าไปทำอะไรแปลกๆรู้สึกไปตามธรรมดานี่แหละตรงนี้ดีนะอย่างเนี้ยจำตรงนี้นะถ้าผิดไปจากตรงนี้แสดงว่าเราไปแต่งขึ้นมาแล้วด้วยความเคยชินนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ10 โมงพอดีใครๆก็อยากได้ความสุขนะสร้างคุณงามความดีบุญเป็นชื่อของความสุขนะนั่นอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลก็ทำไปอะไรที่เป็นบาปอกุศลก็ละเสียทุกวันก็ฝึกจิตฝึกใจของเรามันจะผ่องแผ้วขึ้นเรื่อยๆเชิญ